น้องรู้จักเรือกาบกล้วยไหมคะไม่รู้จักค่ะอะไรนะคะเรือกาบกล้วยไม่รู้จักไม่รู้จักค่ะไม่รู้จักครับ ไม่รู้จักเฮ้ยเธอรู้จักเรือกาบกล้วยปะไม่รู้จักอะเธอมันคืออะไรหรอเราก็ไม่รู้จักว่ะสงสัยเราคงต้องไปหาผู้รู้สอนเราในเรื่องนี้แล้วล่ะไปกันเลยไหมไปฉะเชิงเทราเป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกมีประชากรเป็นอันดับ2ของภูมิภาค นอกจากวัดหลวงพ่อโสธรที่โด่งดังแล้วฉะเชิงเทรายังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและล่องรอยทางประวัติศาสตร์ให้ได้เยี่ยมชมอีกหลายแห่งรวมถึงมีการล่องแม่น้ำบางปะกงชื่นชมวิถีชีวิตริมฝั่งแม่น้ำแล้ววันนี้รายการปลูกนอกกะลาจะพาไปเยือนถิ่นฉะเชิงเทราจะพาไปดูอะไรนั้นติดตามชมได้เลยค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงสถานีรถไฟชุมทางฉะเชิงเทราค่ะซึ่งเราได้เดินทางมาจากสถานีรถไฟอยู่รถของอโศกใช่ไหมคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะพี่เปาแข่งร่อมค่ะอยู่อำเภอบางปะกงครับ ก็ตอนนี้นะคะเราจะเดินทางไปดูภูมิปัญญาท้องถิ่นของที่นี่กัน คืออะไรคือเรือที่ทำมาจากกาบกล้วยนะคะมันเป็นยังไงคะพี่เปาครับมันก็เป็นเรือกับกล้วยพี่ปองคือไม่รู้วิธีทำใช่ไหมคะไม่รู้วันนี้เราจะไปดูทั้งวิธีการทำยังไงไปดูคนสอนแล้วก็ไปดูคนสอนขายยังไงด้วยราคาเท่าไหร่โอเคคือเราจะรู้ข้อมูลทุกอย่างจากที่นั่นใช่ไหมคะถูกต้องงั้นพร้อมหรือยังคะพี่เปายังยังไม่พร้อมกลับเลยไหมไม่เป็นไรค่ะเอาวินาพร้อมแล้วโอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะไปค่ะไปเลยนะคะแล้วเราจะไปโรงเรียนที่ไหนนะคะตอนนี้เราไปโรงเรียนดัดดารุณีค่ะถุยค่ะไปกันเลยค่ะก็ตอนนี้นะครับเราก็กำลังไปเดินทางรถไฟด้วยรถ2แถวนะครับไปโรงเรียนอะไรนะดัดดารุณีนะฮะที่อยู่ประมาณห่างจากที่ประมาณ10 กิโลนะครับก็ไม่ไกลมากครับเดินไปก็ได้แต่เราเวรกรรมจำพระจากไปไกลตาในอุราระทมกรมไม้เจ้าทำเมินที่มองตอนนี้พวกเราก็มาถึงโรงเรียนดัดดารุณีแล้วนะครับโรงเรียนนี้ก็เป็นที่อยู่ของภูมิปัญญาเรือกราบกล้วยของจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะปลูกเปาก็ตอนนี้นะครับก็อยู่กับปลูกเปาแล้วก็ปลูกเลนะครับเราจะไปไหนกันต่อคะพี่เปาก็เราก็จะเข้าไปด้านในนะครับเพื่อไปดูวิธีการทำเรือกาบกล้วยกันนั่นเองอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเรือกาบกล้วยเป็นยังไงพร้อมยังคะพร้อมแล้วใช่ไหมคะไปกันเลยค่ะไปโอ้เจ้ามองพี่เหมือนผ้าพันกันเปื้อนนานต่อเลือนร้างไปใหญ่มาตัดไมตรีน้องมีแฟนใหม่ทิ้งชาวนานี่นะคะพวกเราก็อยู่ที่ใต้อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนดัดดารุณีค่ะตอนนี้เราอยู่กับผู้รู้ครูวิทยากรภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะก็ถือว่าที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของเรือกาบกล้วยที่มีอายุเป็นประมาณ10 ปีแล้ว10 ปีแล้วตอนนี้ยังสามารถหาซื้อหรือศึกษาได้ที่ไหนที่นี่ค่ะมาที่นี่ได้เลยเรียนกันมีการสั่งทำได้ค่ะได้ผู้ดูแลเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ตลอดเนี่ยต้นกล้วยเนี่ยนะทีนี้ว่าเนี่ยดูเนี่ยมองดูเนี่ยว่าเป็นทิวยาวขนาดไหนเป็นพันต้นเป็นเลยหาได้ทำเลยไปถึงได้5 ลำเลยแล้วพันธุ์ของต้นกล้วยมีผลไหมคะมีค่ะมีส่วนใหญ่ต้องเป็นกล้วยหอมลักษณะเนี่ยในการหาเนี่ยที่เอาเด็กไปเนี่ยเด็กที่สอนเด็กเนี่ยที่สอนเด็กเนี่ยคือว่าต้องให้เด็กเขามีประสบการณ์การหาด้วย Lately I've been losing sleep dreaming
about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars. ตัวนี้คือท้องมันนี่ท้องมันนะเดี๋ยวจะติดให้ดูซีกหนึ่งก่อนเราจะติดเนี่ยก่อนเราจะทากาวเราดัดไม่แตกก็ไม่ดัดไงก็ไม่แตก Yeah, we'll be counting stars. I see this life like a swinging vine. ของเรือใช่ปะสั่งดีกว่าของเรือเสียค่าแรงไม่ได้ Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. And I don't think the world is sold. I'm just doing what we're told. I feel something so right, doing the wrong thing. And I feel something so wrong, doing the right thing. I could lie, couldn't lie, couldn't lie. Everything that kills me makes me feel alive. Lately, I've been losing sleep, dreaming about. เสร็จแล้ว ร้องจนไม่ได้ข้าวแล้วไม่ต้องกินเลย เหลือแค่พ่นแลกเกอร์พ่นแลกเกอร์เสร็จก็เรียบร้อย ใช่ การของเรานะคะ ในส่วนของเรานะคะก็จะมาทำอะไรเป็นพี่เปา ทำเรือสำเภานะครับเรือเอี่ยมจุนเมื่อกี้อะ เบาๆใช่ไหมคะ เบาๆสำหรับเราฝีมืออย่างเราใช่ไหม ต้องเรือสำเภากับฝีมือแบบเราสองคน ใช่ คนสาวเล่นเรือร้องเพลงไม่เบื่อร้องเรือเดียวกันเดือน12น้ำนองตะลิงรักสุขจริง ตัวเนี้ยคือความเลือก ชาติที่ทนายใจที่ทนายเอาให้เชียร์เชียร์ แม่งามเนื้อนวลเสน่ห์เย้ายวนช่างชวนเชยน้ำใจสมัครรักเจ้าเอ๋ย เอารักเอาแล้วสิเอ่ย ขอให้เรียมอยู่เคียงคู่มน ชาติ พี่จะกอดน้องนอนให้นอนอุ่นเอ๋ย คนสาวเล่นเรือร้องเพลงไม่เบื่อร้องเรือเดียวกันเดือน12น้ำนองตะลิงรักสุขจริงยิ่งกับฝันชาติเชียร์เชียร์ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรือที่พวกเราทำกันมานี่ก็นี่นะฮะ2 ลำนี้สวยงามเลยทีเดียวนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับ ค่ะต้องขอบคุณอาจารย์คุณทองการอาจารย์ทางการที่ได้ให้ความรู้แล้วก็ได้ถ่ายทอดความรู้ให้พวกเรานะคะขอบคุณค่ะจากที่พวกเรานะคะได้พาเพื่อนเนี่ยไปทุรักทุเลที่จังหวัดฉะเชิงเทรามานะคะ เราก็ได้เรียนรู้ภูมิปัญญาในเรื่องของอะไรบ้างคะพี่เปา ก็ภูมิปัญญาของเรือกับกล้วยนะฮะซึ่งตอนนี้คนทำก็อายุมากแล้วเนาะ ใช่ค่ะ ซึ่งไม่มีใครสืบทอดต่อด้วย ก็ไม่นานก็จะหายไปนะครับถ้าพวกเราไม่เผยแพร่ออกไปครับก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ กลับไปดูศึกษาภูมิปัญญาของตัวเองที่อยู่ตามท้องถิ่นนะครับเพื่ออะไร ก็คือเพื่อเราจะได้สืบทอดในภูมิปัญญานั้นนะคะ เราเนี่ยลองเข้าไปศึกษาดูซิว่าภูมิปัญญานั้นเนี่ยมีลักษณะความเป็นมาความสำคัญอย่างไรแล้วเราสามารถเป็นผู้สืบทอดผู้อนุรักษ์ได้ยังไงนะคะค่ะวันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราก็ฝ่าเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณ